ก็ค่ะสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็จะมาสอนโกงเกมซอฟต์แวร์เพิ่งโหลดมาใหม่ๆจาก Play Store นะครับก็จะมาสอนโกงโดยใช้โปรแกรมนี้เลยครับ Lucky Picture อะไรครับช่างมันเถอะก็โหลดมาครับก็ถ้าใครอยากหาลิงก์ก็ต้องกดไลค์กดติดตามก็จะลิงก์ก็จะขึ้นมาทางมุมขวาของหน้าจอเลยนะครับก็กดเข้าไปครับก็กดเข้าไปที่เกมนี้นะครับก็อันที่3ใครที่ยังไม่เป็นก็ทำตามผมไปเลยครับก็กดเลขเปลี่ยนกดที่สร้างใหม่เพื่อจำลองการซื้อในแอปก็กดไปแล้วครับก็กดสร้างแอปนี้ใหม่ก็รอสักครู่ครับก็เดี๋ยวผมจะรัดไปตอนมันเสร็จเลยนะครับก็เสร็จแล้วครับพอมันขึ้นมาหน้านี้ก็กดตรงนี้แล้วครับก็กดไปที่ตรงนี้แล้วก็กดถอนการติดตั้งและติดตั้งแล้วก็กดตกลงเลยครับแล้วก็ติดตั้งแล้วก็รอครับก็รอไม่นานครับแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็มาก็รอไปเรื่อยๆก็เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาก็กดเข้าได้เลยของดีก็มีต้องรอแบบนี้ครับก็ไม่เป็นไรรอไปเรื่อยๆก็ไม่เป็นไรเรามีเวลาเหลือเฟือเดี๋ยวผมรัดตอนเสร็จเลยครับก็เสร็จแล้วก็กดเสร็จสิ้นแล้วก็กดออกครับก็ทำอย่างนี้ครับก็กดเข้าได้ไม่ต้องทำก็ได้ครับตะกี้ผมล้อเล่นก็กดเข้าไปช้าจังเลยสงสัยมันกลางเก็บโกงให้ใครดูก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยครับถ้าอยากได้ลิงก์ในเว็บที่ใช้โปรก็กดซับสไครต์ก็จะได้ลิงก์มาครับแล้วผมขออนุญาตลดเสียงครับเสียงดังก็ลดเสียงเป็นที่เรียบร้อยถ้ามันจะให้ลองเล่นก็เล่นตามมันไปก่อนให้กระโดดแล้วก็กระโดดลงแล้วก็ลงอีกทีทุกคนอาจจะรู้แล้วนะครับแต่ว่าต้องทำตามมันครับแต่ถ้าชนก็จะนะครับให้เริ่มใหม่อย่างนี้ก็ไม่เป็นไรมันก็ให้เราเล่นเราก็จะตายเพื่อไปโปรให้ดูกันท่านเองโปรถ้าก็กดไปที่บอกตังตรงข้างบนเลยนะครับก็ซื้อตามใจชอบแล้วผมก็จะซื้อนี้ครับก็กดคำว่าใช่นะครับก็จะได้เห็นไหมครับมันก็จะขึ้นให้เลยครับใช้ได้จริงก็ตรงนี้ครับแล้วก็กดใช่เหมือนเดิมครับก็ใช้จริงเดี๋ยวบางคนอาจจะไม่เชื่อผมจะลองไปซื้อตัวให้ดูนะครับ
อันนี้อะไรเนี่ยสนใจต้องสนใจหรอกก็เดี๋ยวผมจะซื้อให้ดูนะครับก็ซื้อได้นะครับโปรได้จริงครับซื้อได้ครับทุกตัวก็อันนี้ก็ต้องไปลุ้นกล่องเอาครับอันนี้ก็เป็นพวกสเก็ตอันนี้ครับซื้อให้ดูแล้วสเก็ตใหม่ด้วยก็ซื้อแต่สเก็ตที่ผมชอบเล่นบ่อยๆก็น่าจะเป็นสเก็ตนี่แหละครับมอนสเตอร์สเก็ตมอนสเตอร์ก็ซื้อไปก็ซื้อความเร็วกับกระโดดสูงมันก็จะรวมกันให้เลยครับแต่ถ้ากดอันใดหนึ่งออกก็จะเป็นแบบนี้ได้แค่กระโดดสูงแต่ถ้าเราใช้มันก็จะรวมกันเลยนะก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ด้วยนะครับใครทำได้หรือไม่ได้ก็คอมเมนต์กันด้วยนะครับก็ใครอยากได้ลิงก์ก็กดไลค์กดแชร์ครับก็จะได้ขอลากันไปก่อนครับแค่นี้นะครับบ๊ายบาย